การบูลลี่หรือการเหยียดหยามเป็นการลดทอนเกียรติคุณค่าและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้อื่นการบูลลี่นอกจากเป็นค่านิยมที่ไม่สร้างสรรค์แล้วยังก่อให้เกิดความอับอายเป็นแผลใจหรือสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้ที่ถูกเหยียดด้วยดังนั้นถ้าไม่อยากให้ลูกโตไปมีนิสัยที่ไม่ดีไม่น่ารักชอบเหยียดคนอื่นแล้วก็ทางทีมงานคิดทันไอทีมีวิธีแนะนำผู้ปกครองในการสอนลูกๆเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกหลานของเรามีพฤติกรรมไปเหยียดหยามคนอื่นดังนี้พ่อแม่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกพ่อแม่และผู้ปกครองต้องไม่ยัดเยียดความแตกต่างไม่ใช้คำบ่งชี้ลักษณะภายนอกของเด็กมาแทนชื่อไม่ชื่นชมใครเพราะรูปลักษณ์ภายนอกไม่เปรียบเทียบลูกตนเองกับลูกคนอื่นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นและควรปฏิบัติต่อเด็กทุกคนอย่างเท่าเทียมให้เกียรติและเคารพสิทธิของเด็กทุกคนเพื่อให้ลูกของเราได้เห็นและจะซึมซับเรียนรู้ไปเองสอนลูกให้เข้าใจในเรื่องของความแตกต่างความแตกต่างคือธรรมชาติของโลกใบนี้ทุกคนมีเอกลักษณ์เป็นของตนเองทุกคนแตกต่างกันด้วยรูปร่างหน้าตาภาษาสีผิวเส้นผมเพศและอีกมากมายแต่เราต่างก็เหมือนกันตรงที่ทุกคนบนโลกใบนี้มีความเป็นคนเท่ากันนั่นเองสอนให้ลูกตั้งคำถามเกี่ยวกับความแตกต่างของแต่ละคนลูกอาจสงสัยว่าทำไมคนเราถึงมีความแตกต่างกันเช่นสีผิวเพศรูปร่างภาษาพ่อแม่ผู้ปกครองสามารถให้คำตอบหรือชวนลูกค้นคว้าหาข้อมูลร่วมกันโดยคำตอบที่ได้นั้นต้องปราศจากอคติอีกด้วยชวนลูกทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับผู้คนต่างพื้นที่เพื่อให้ลูกเข้าใจความหลากหลายทางวัฒนธรรมมากขึ้นอาจชวนลูกออกไปทำกิจกรรมที่มีผู้คนจากหลากหลายวัฒนธรรมหรือศึกษาวัฒนธรรมแต่ละภูมิภาคจาก YouTube สารคดีหรือหนังสือทั้งเรื่องอาหารการกินการแต่งกายสำเนียงภาษาขนบธรรมเนียมประเพณีเพื่อให้ลูกเข้าใจว่าในสังคมมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเรียนรู้ร่วมกันในครอบครัวผ่านตัวอย่างที่เห็นในสื่อไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์การเกลียดชังในอดีตหรือจากข่าวในปัจจุบันพ่อแม่ผู้ปกครองสามารถนำมาพูดคุยกับลูกชวนลูกคิดถกถามชวนลูกคิดต่อว่าถ้าลูกโดนเหยียดจะทำอย่างไรและลูกจะรับมือกับเหตุการณ์นี้อย่างไรได้บ้างทั้งหมดนี้คือสิ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองควรปลูกฝังและสอนลูกๆเพื่อให้ลูกๆของเราเมื่อโตขึ้นมาไม่เหยียดหยามคนอื่นใช้ชีวิตอยู่กับผู้คนอื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข